ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของเรานะคะวันนี้เราก็จะมาจบกันที่ EP สุดท้าย EP ที่ 3 ของเชียงใหม่ไดอารี่นะถ้าใครยังไม่ได้ดู EP แรกกับ EP 2 นะคะก็ไปดูได้นะวันนี้คือจริงๆคลิปเนี้ยรู้สึกเหมือนจะเป็นไฮไลท์ของการไปเที่ยวครั้งนี้เลยก็เป็นคลิปที่อยากอัดมากพาร์ทนี้คืออัดที่สุดก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะแบบไม่รอช้านะนี่ก็ไม่แน่ใจว่ากล้องจะโฟกัสหรือเปล่าก็เลยต้องคอยดูจอโอเค I think we are good to go now เราจะเริ่มจากการรีวิวที่พักเลยดีกว่า อย่างที่เมนชั่นไปใน EP ที่ 2 นะคะว่าคืนที่ 2 เราได้เปลี่ยนที่พักเวลาที่เราหาที่พักก็คือเราก็จะหาใน Agoda เราก็ลองพิมพ์ไปว่าเราจะไปวันนี้อยากได้ area ไหนบลาบลาบลาถูกไหมเราก็ลองกดดูเพราะเราอยากรู้ว่าราคามันเท่าไหร่แล้วพอเรากดเข้าไปดูที่หนึ่งเรารู้สึกว่าชอบนะคะในบรรดาแบบ area ที่เราจะไปแถวนั้นเรารู้สึกว่าเราชอบที่นี่ที่สุดก็กดไปแต่คือด้วยความที่เราเป็นเราเผลอกดแบบจ่ายตังค์แบบตัดบัตรไปเลยนะคะช็อกเพราะว่าตอนนั้นเพิ่งเดือน9 เดือนเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะแบบคือเหมือนไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ทำใจที่จะจ่ายเงินวันนั้นนะทุกคนเข้าใจความรู้สึกไหมรู้สึกว่ามันน่าจะจ่ายคือถ้าแบบโอเควันนี้จะจ่ายเงินนะมันก็จะอีกฟิลนึงนะคนอันนี้แบบมาลองดูก็จ่ายเงินไปนะคะแล้วคืนวันนั้นเราก็ยังพูดกับแม่ว่าไม่น่าพลาดกดแบบจ่ายตังค์ไปเลยแบบเผื่อมีที่อื่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอเคทุกคนก็แยกย้ายไปนอนเช้าวันต่อมานะคะ like I swear the next morning แบบว่าก็มีข่าวว่าช่วงนั้นน้ำป่าที่เชียงใหม่แรงแล้วฝนตกพายุเข้านะคะแล้วมันแจ็คพอตมากก็คือเราลงไปข้างล่างใช่ไหมแล้วพ่อก็ถามว่าเมื่อคืนรีสอร์ทที่จ่ายเงินไปชื่ออะไรใช่ที่นี่ใช่ไหมเราก็แบบมันมีชื่อคล้ายๆกันหรือเปล่าไม่น่าใช่แบบ exact same one อะไรอย่างนี้ไหมนี่ก็มองลงในแง่ดีทุกคนแล้วคือที่มันมีคลิปว่ามีคนติดอยู่ในวิลล่าแล้วน้ำพัดไปหมดอะมันคือที่นั่นที่เราจองคือเราแบบคือเช้าวันนั้นคือรู้สึก collapse ก็คืองงมากว่าเฮ้ยเพิ่งจ่ายเงินแล้วคือเหมือนวันต่อมาก็คือมันไปทั้งวิลล่าแล้วอะค่ะมันคืออารมณ์นั้นนะคือน้ำพัดไปทั้งวิลล่าแล้วแล้วคือเราก็กลัวว่าเขาจะยังไงมันจะมีที่พักไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบโอเคตั้งสติแล้วเราก็ลุ้นมากทุกคนที่เราไปพักคืนที่ 2ที่แม่ริมนะคะก็คือพาวภูฟ้านะก็พอหลังจากวันที่เป็นข่าวก็ภายในอาทิตย์นั้นแหละเราก็โทรไปอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตรงนั้นน่าจะรีโนเวทเขาก็บอกว่าทันรีสอร์ทปิด7 วันเพื่อที่จะรีโนเวทและลุ้นตั้งแต่ตอนจองก็วันนี้จะมารีวิวที่พักที่ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้พักนะคะเราเข้าที่พักตั้งแต่วันที่2จะเป็นตอนเย็นแล้วคือเย็นวันนั้นคือมันดึกแบบทุ่มครึ่งแล้วนะคะเราก็ไปกินข้าวในโรงแรมนะเราสั่งเป็นสลัดทูน่าเพราะว่าตอนนั้นมันเย็นแล้วอะไรเงี้ยแล้วคืนนั้นเป็นคืนที่หนาวมากนะคะประมาณ15 องศาตอนที่เขาเอาข้าวมาเสิร์ฟเราก็ถามพี่เขาว่าปกติมันหนาวแบบนี้ไหมเขาก็บอกว่าปกติจะไม่หนาวขนาดนี้ขนาดเป็นคนพื้นที่ก็รู้สึกว่าหนาวแบบแล้วคือคาเฟ่ตัวร้านอาหารเขาคือเป็น Open Space นะก็แบบหนาวแบบแข็งเลยนะคะแล้วคือจำได้ว่าหนาวมากจนไม่มีเวลาได้เข้าไปถ่ายรูปในวิลล่าเลยเพราะว่าคือวิลล่าค่ะพอเดินเข้าไปในห้องของเรามันจะเป็น2 ฝั่งหนึ่งจะเป็นห้องน้ำตรงกลางจะเป็นสวนเป็น outdoor เลยแล้วข้างในก็จะเป็นตัวเตียงนะคะคือจำได้ว่าคืนนั้นพอถึงที่พักคืนแรกก็คือสลบส่วนที่เราไปนอนก็อาจจะเป็นตรงที่น้ำพัดไปเหมือนเขาน่าจะรีโนเวทใหม่นะคะแล้วก็สตาฟน่ารักมากแล้วก็บรรยากาศดีมันเหมือนหลุดไปอีกโลกนึงเลยแบบมีบ้านกระต่ายมีบ้านเป็ดน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือน่ารักมากบรรยากาศดีจริงๆนะคะก็ถ้าให้คะแนนก็คือไม่ได้ไบแอสแต่ว่าก็ให้10 เต็มนะคะเพราะว่าชอบเราคือที่สำคัญคือพี่พนักงานพูดจาดีน่ารักแนะนำคาเฟ่ได้รู้สึกโอเคเลยแล้วเราก็กินเบรคฟาสต์นะของเขาจะเป็น American breakfast แล้วก็มีข้าวต้มให้เลือกด้วยนะก็อันนี้เป็นสิ่งที่เรากินนะคะก็จะมีเขาให้เยอะทุกคนมันไม่ใช่แค่ไข่ดาวมันไม่ใช่แค่แบบ American breakfast นะเขามีจานผลไม้แยกให้ต่างหากอีกนะคะแล้วก็มีกาแฟในเซตนะขนมปังอร่อยและจะบอกว่าที่อร่อยที่สุดเลยนะคือแยมเขาทุกคนเขาบอกว่ามันเป็นโฮมเมดนะคะเรากินเป็นราสเบอร์รี่มั้งแล้วก็มีเลมอนทุกคนเขาทำขายด้วยนะก็ซื้อกลับมานะคะเพราะว่าอร่อยจริงๆแต่ว่าขนาดมันแบบจิ๋วๆเล็กๆหน่อยนะคะอร่อยจริงๆ
ทีนี้วัน3นะคะที่เราไปเราจะมาเริ่มคืออันนี้แอบมีโพยที่แรกที่เราไปนะคะคือไล่ชาลุงเดชก็คืออันเนี้ยเป็นพี่คนขับรถเขาพาไปก็คืออยู่บนดอยแล้วก็ไปถ่ายรูปแบบเขามีอะไรนะตะกร้าข้างหลังเหรอว่าแบบไปเก็บชานะคะแล้วก็ที่สำคัญคือเขามีคาเฟ่ทุกคนเป็นสิ่งที่เรากินอ่ะมันจะเป็นเหมือนเค้กที่ทำมาจากชาจริงๆนะคะมันจะไม่ได้ชาเข้มอ่ะแต่มันจะมีชาอ่อนๆอะอร่อยมากนะคะแล้วน้ำชาเขาก็อร่อยนะคุณแม่ก็ซื้อถุงชากลับมาเหมือนกันนะคะก็ตอนที่เราไปเราไปค่อนข้างเช้าประมาณ 8-9 โมงก็เลยแบบยังโล่งๆอยู่ได้ถ่ายรูปมาค่อนข้างเยอะนะคะที่ต่อมานะคะอันเนี้ยคือตอนแรกเรา skeptical มากเราไม่แน่ใจว่าแบบเราจะรู้สึกยังไงนะคะก็คือแดนเทวดาคือจริงๆแล้วว่ามันไม่ค่อยมีอะไรนะถ้าสำหรับสายถ่ายรูปคือมันเป็นเหมือนเขาจำลองแบบน้ำตกอีกแล้วนะคะ ก็แบบจำลองแบบน้ำตกอะแล้วก็มีแบบเป็นสวนธรรมชาติมีเลี้ยงกระต่ายมีเลี้ยงแกะแพะอุ้ยเราเริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าไอ้ที่เราไปมันคือแกะหรือแพะอะแกะนะคะก็คือเราอะไปให้อาหารแกะนานมากทุกคนคือน้องเขาก็น่ารักนะคะคือตรงนั้นน่ะเราสามารถเอาเงินไปหยอดได้เลยนะแล้วเราก็แบบเอาอาหารให้เขาอะมันก็เป็นบ้านของเขาแบบคือแต่ถ้าใครไม่ค่อยชอบสัตว์หรือว่าไม่ค่อยชอบให้อาหารน้องก็อาจจะรู้สึกว่าเกะกะพลุงพลังเพราะว่าก็อย่างที่เห็นตามรูปเลยนะคะว่าพลุงพลังมากแล้วคือจะบอกว่าวันนั้นน่ะ คือเสื้อซาร่าคือเสื้อตัวเนี้ยมีสตอรี่อยู่ก็คือจริงๆเสื้อตัวเนี้ยเราซื้อมา3 ปีได้แล้วมั้ง4 ปีอะคือก็ซื้อมาแล้วมันก็อยู่ในตู้มานานมากนะคะจนทริปเชียงใหม่คือซื้อมา 3-4 ปีแล้วนี่ครั้งแรกที่ใส่อะเราจะบอกว่าน้องแก่อะเขาก็มาตะกายนะคะคือแล้วนั่นเป็นการใส่ครั้งแรกอะก็นั่นแหละค่ะแต่ว่าก็สนุกนะคะคือเราไม่ค่อยได้ถ่ายที่อื่นเลยมีแต่เป็นน้ำตกนะแล้วก็เป็นสวนต่างๆแต่บรรยากาศดีนะคะพอดีช่วงนั้นอากาศเย็นอะก็ประมาณนั้นคือส่วนตัวเราไม่ได้ enjoy แบบน้ำตกถ่ายรูปอะไรมากแต่ว่า enjoy บรรยากาศนะคะแล้วก็น้องแกะที่ไปให้อาหารแล้วข้าวกลางวันอะเราไปกินข้าวในแดนเทวดาคือปกติเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีที่ถ่ายรูปแล้วเขาจะมีร้านอาหารในตัวอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเราอะจะกลัวว่ารสชาติจะไม่ค่อยอร่อยอะทุกคนอาหารมามันเยอะมากมันใหญ่มากเรากินไม่หมดนะคะจานนึงคือกินได้แบบ2 คนอะไรอย่างนี้เลยอะถือว่าอร่อยเลยแล้วก็ราคาคือเปลี่ยนจากคำว่าแพงเป็นคุ้มค่ากับปริมาณที่เขาให้นะคะก็คืออร่อยใช้ได้ไม่ผิดหวังจริงๆแต่ว่าถ้าใครไม่ใช่สายแบบธรรมชาติแบบแมนเมดอะก็อาจจะไม่ค่อยชอบที่นี่นะต่อมานะคะกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปวัดบ้านเด่นใช่นี่เราไปวัดบ้านคอยดูสคริปต์เราไปวัดบ้านเด่นนะคะอันนี้เป็นวัดที่พี่คนขับพาไปเป็นวัดที่ใหญ่มากแล้วเป็นวัดของชาวบ้านดูแลกันเองคือเหมือนเขาจะมีป้ายเขียนอะไรสักอย่างที่แม่เราแปลมาให้ก็คือสรุปชาวบ้านดูแลกันเองนะคะเป็นวัดที่ใหญ่นะแล้วก็แต่ว่าตอนนั้นไปแดดค่อนข้างร้อนแต่ก็ดีตอนนั้นนะเพราะว่ามันหนาวเกินอะไรอย่างเงี้ยก็เจอแดดบ้างถ้าใครชอบแบบไปไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยก็ไปได้ต่อจากวัดบ้านเด่นเราไปสวนสนเอาจริงๆเราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าสวนสนอันเนี้ยจริงๆแล้วชื่ออะไรนะคะ basically ก็คือเป็นสวนที่มีต้นสนน่ะแล้วคือตอนที่พี่คนขับเขาพาไปอ่ะเราก็แบบมันไม่มีอะไร คือมันไม่มีอะไรมันมีแค่ต้นไม้ที่เขาไปถ่ายรูปกันอะทุกคนแล้วก็ลงไปแชะถ่ายรูปนะคะแล้วคือขนาดมันไม่มีอะไรมีแค่ต้นสนอะทุกคนเราใช้เวลาตรงนั้นไปชั่วโมงหนึ่งอะแต่รูปสวยอันนั้นอะคือสุดท้ายแล้วดีใจที่เขาพาไปนะคะต่อมาเป็นคาเฟ่ตรงแม่ริมใกล้ๆที่พักนะคะอันนี้เป็นคาเฟ่ที่พี่ที่รีสอร์ทแนะนำแล้วก็พี่คนขับแนะนำ WTF Cafe นะคะแต่ว่าที่ใหญ่แล้วก็มีน้ำตกอีก มีน้ำตกอีกแล้วทุกคนคือคาเฟ่เนี้ยเป็นที่รู้จักเพราะว่ามีที่ให้ไปถ่ายรูปแล้วก็มีน้ำตกนะคะส่วนตัวกาแฟเขาจะมี Product ของคาซาลาแปงนะคะ
ก็อร่อยนะคุณแม่ก็โอเค enjoy นะคะเราก็อยู่ตรงนั้นกันแป๊บหนึ่งก็ถ่ายวิวถ่ายนู่นนี่นั่นนะคะแต่คือมันเริ่มหนาวมันเริ่มเย็นแล้วไงก็เลยแบบไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมาเยอะมากนะคะนั่นทุกคนเอาจริงๆนะข้าวเย็นนะคือทุกคนยังอิ่มจากแดนเทวดามันเยอะมากอะทุกคนแล้ววันนั้นก็คือข้าวเย็นก็คือกินเป็นซุปเห็ดนะคะกับขนมปังเท่านั้นนะเพราะว่าสมาชิกในบ้านก็คือยังอิ่มอยู่นะคะแล้วรู้สึกว่าวันนั้นน่ะเข้าที่พักค่อนข้างเร็วแบบทุ่มนึงก็คือเข้าห้องแล้วนะคะเพราะว่าเหนื่อยสะสมแบบเดินเยอะมากนะคะเช้าวันต่อมานะคะออกมาก็จะเจอน้องกระต่ายน้องเป็ดน้อยนะตอนจากวิลล่าเราก็เดินไปกินเบรคฟาสต์นะคะเราอ่ะกินเหมือนเดิมทั้ง2วันเลยนะคะก็คือเป็น American breakfast นะรู้สึกว่าไม่เบื่อด้วยตัวเราเพราะว่าขนมปังเขาให้เปลี่ยนได้จากขนมปังสี่เหลี่ยมเป็นครัวซองมั้ง if I'm correct คิดว่าประมาณนั้นนะคะแต่ว่าวันนี้ทุกคนที่แรกที่เขาพาเราไปนะคะคือสวนส้มไปเก็บส้มนะที่สวนป้างฮวานะสวนส้มป้างฮวาคิดว่า pronounce ถูกนะคะคือ area ที่เขาพาเราไปอ่ะมันจะมีสวนส้มหลายๆสวนติดกันนะทุกคนแต่ว่าเขาบอกว่าที่เขาพาเราไปอ่ะเขาพาเราไปสวนนี้เขาบอกว่าสวนเนี้ยดีที่สุดเพราะมีทั้งส้มแล้วก็มีสวนผลไม้นะคะแล้วคือด้วยความที่วันนั้นเราออกค่อนข้างเช้าเขามารับเราที่รีสอร์ทก่อน8 โมงแล้วเข้าไปอ่ะสวนส้มไม่มีใครเลยคือสวนส้มเป็นของฉันนะคะคือน่ารักมากภายในแฟชั่นเชียงใหม่ทริปนี้จริงๆเพราะว่ามันหนาวกว่าที่เราคิดไว้อ่ะแล้วก่อนเราไปอ่ะเราไม่ได้เตรียมชุดอะไรเลยนะคะอันนี้เสื้อของคุณแม่นะคะกระโปรงของเรารองเท้าก็รองเท้าวิ่งก็คือเป็นแฟชั่นที่แบบก็แฟชั่นนะคะก็ enjoy มากแล้วคือพอช็อตที่เราถ่ายรูปใกล้เสร็จแล้วคนเริ่มมาแล้วรู้สึกว่าโชคดีมากที่แบบถ่ายรูปแล้วไม่ติดคนเลยทุกคนว่ามันจะอยู่น่าจะลึกเข้าไปหน่อยทุกคนอย่าเพิ่งเข้าส่วนแรกๆนะเข้าไปข้างในอันนั้นเป็นส่วนที่เราไปต่อมาไปม่อนแจ่มส่วนตัวรู้สึกว่าวันนั้นที่เราไปคือด้วยความที่มันสายแล้วนะคะคนเยอะมากทะลักแล้วเราก็แทบไม่ได้ถ่ายรูปตรงข้างบนเลยนะเราไปแค่ฝั่งนี้นะคะแล้วก็ถ่ายรูปมาประมาณนี้นะก็นั่นแหละค่ะแฟชั่นนาดอยม่อนแจ่มแฟชั่นนาดอยม่อนแจ่มนะคะก็คือไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าคนเยอะแล้วก็เกรงใจคนที่เขาแบบมาต่ออะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เป็นสปอตนี้มาแต่จะบอกว่าร้านกาแฟตรงดอยม่อนแจ่มกลิ่นหอมมากเลยตอนแรกก็คือได้กลิ่นเราก็แบบอยากกินแต่ว่ายังอิ่มจากเบรคฟาสต์นะแล้วเราก็กลับไปที่โรงแรมนะคะไปเอากระเป๋าไปเก็บของเช็คเอาท์นะคะแล้วเราก็ไปกินข้าวกลางวันกันที่แอ่งดอยนะคือแอ่งดอยร้านเนี้ยแม่เราเคยมากินแล้วแม่ก็บอกอร่อยนะคะคือวิวทุกคนเข้าไปคือเหมือนไม่ได้อยู่ประเทศไทยวิวดีอากาศเย็นลมมาทีนี้สั่นเลยนะคะสิ่งที่เราสั่งนะมาดูอาหารมื้อกลางวันเราดีกว่าอันนี้เป็นแซลมอนเหมือนยำแซลมอนแหละ basically อร่อยนะคะอันนี้เป็นแกงเห็ดเผาะอร่อยมากชอบอันนี้นะคะส่วนตัวคือชอบมากนะอันนี้เป็นตำฟักแมวอร่อยอันนี้ก็อร่อยมากนะคะนี่เห็นแล้วก็อยากกินอีกนะมีป่อเปี๊ยะอร่อยป่อเปี๊ยะเขามีเป็นมังแบบไม่มีเนื้อสัตว์ด้วยนะคะนี่ผัดผักขาดไม่ได้นะคะอาหารแบบ stable ของบ้านเราก็ประมาณนั้นอันนี้คือสิ่งที่เรากินที่ร้านแอ่งดอยนะคะพนักงานเซอร์วิสดีมากแล้วบรรยากาศดีอาหารอร่อย10 เต็มนะคะแบบดีจริงๆร้านนี้แล้วนี่ก็เป็นร้านดังอยู่แล้วด้วยทุกคนต่อกันเลยนะคะแล้วพอเรากินเสร็จคือเราบินเย็นแล้วกินเสร็จก็ประมาณเที่ยงประมาณนั้นมั้งแล้วมันก็ยังมีเวลาสำหรับ1 คาเฟ่ที่เหลือนะคะและคือเชียงใหม่มันมีคาเฟ่เยอะมากใช่ไหมทุกคนแล้วสิ่งที่ไกด์เขาแนะนำมาเขาเขียนลิสต์มาให้ว่ามีที่ไหนที่แบบพอไปได้นะคะเขาแนะนำเป็นพลูโตคาเฟ่คือมันอยู่ในแบบอันแรกที่เขาลิสต์มาเราก็แบบลองไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่คือพอไปคนเยอะมากทุกคนแล้วคือทุกคนแต่งตัวมาเพื่อที่จะแบบมาถ่ายรูปซึ่งเราเข้าใจนะคะแต่เราเพิ่งลงจากดอยมาแบบหนาวแล้วคือชุดเราก็ไม่ได้พร้อมนะคะคือไปคาเฟ่เนี้ยไม่มีชุดไม่มีรูปมีแต่รูปอาหารนะคะว่าถ้าใครดูตั้งแต่ EP แรกนะกินขนมเยอะมากกินอาหารเยอะมากนะคะแต่ว่าขนมที่ร้านพูโตเป็นร้านเดียวที่พ่อกับแม่บอกว่าอร่อยที่สุดแบบเป็นเสียงเดียวกันนะคะคืออร่อยมากอันนี้คือสิ่งที่เราสั่งมานะทุกคนเป็นเฟียงเซียแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าเรา pronounce ถูกไหมมันเป็นขนมฝรั่งเศสนะคะแล้วก็เป็นโทสต์ที่เป็นสตรอเบอรี่นะ
แล้วเราสั่งอันเนี้ยทุกคนมันเป็นลาเต้ครีมชีสอะไรของเขาไม่รู้มันอร่อยมากนะทุกคนเป็นกาแฟที่แบบอร่อยจริงๆนะคะคือแนะนำมากคาเฟ่นี้แล้วยิ่งถ้าใครชอบถ่ายรูปมาทำคอนเทนต์ต้องร้านนี้นะคะคือแบบอร่อยแบบอร่อยจริงๆร้านเนี้ยแบบที่สุดนะคะพอกินเสร็จปุ๊บเขาก็ไปส่งเราที่สนามบินนะคะก็เป็นการปิดทริปเชียงใหม่นะ4 วัน 3 คืนผ่านไปไวมากนะคะ แต่แป๊บนึงก็ขอกลับบ้านแล้วนะคะ จริงๆก็การไปเที่ยวครั้งเนี้ยเหมือนเป็นการชาร์จแบตให้ตัวเองด้วยนะคะได้แบบมีไอเดียทำนู่นทำนี่นะคะก็มีอีกหลายที่ที่อยากไปนะคะถ้าเป็นไปได้ปีนี้ก็อยากไปแพร่น่านเชียงรายลำพูนเนี่ยเป็น4 ที่ที่แบบปีนี้ถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะไปนะคะเผื่อแม่ได้ยินนะคะถ้าใครดูตั้งแต่ EP 1 แล้วก็ EP 2 ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะแล้วถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับที่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเม้นถามมาได้หรือจะถามเรามาตรงๆเลยก็ได้นะคะจะมาตอบให้หมดเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย